วันนี้ผมตกเจ้าตัวนี้ว่า Snow Mobile ครับ วิธีเล่นกดปุ่มสีส้มแล้วมันจะไป ตัวนี้มันตั้งความแรงเท่ากันปะครับ เข้า ครับ แล้วทำไมตัวหนึ่งถึงวิ่งเร็วกว่า เพราะน็อตมันไม่เหมือนกัน เปลืองใช่ไหมครับ ใ